สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบ Jam Protection นะครับหรือกระจกป้องกันการหนีบของรถยนต์ Toyota ทุกรุ่นครับที่มีสัญลักษณ์ตัว A นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าถ้ารุ่นไหนมีตัว A 2 ตัวก็จะมีทั้งซ้ายและขวาครับหรือรถบางรุ่นจะมีตัว A ทั้ง4ตัวก็จะมีระบบป้องกันการหนีบทั้งหมดครับวิธีการใช้งานนะครับขณะที่เราเลื่อนกระจกขึ้นและมีสิ่งกีดขวางมากระจกจะทำการหยุดและลดลงนะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับ ตอนนี้เราเปิดกระจกแล้วครับยกกระจกขึ้นนะครับทดสอบเอาครับ